สวัสดีค่ะพลอยนะคะจาก Smart Search Recruitment ค่ะตอนนี้ทำงานเป็น Marketing and Recruitment Consultant ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องวิธีการหางานที่เหมาะสมสำหรับเรานะคะเราก็เลยได้เชิญชวนพี่ลูกแก้วมาค่ะเดี๋ยวให้พี่ลูกแก้วแนะนำตัวก่อนแล้วกันค่ะค่ะชื่อลูกแก้วนะคะก็เป็น Recruitment Consultant อยู่ที่ Smart Search Recruitment ก็วันนี้จะมาแชร์เหมือนเป็น tips เป็นคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการหางานว่าแบบงานแบบไหนเราจะรู้ได้ยังไงว่างานแบบไหนเนี่ยเหมาะสมกับเราก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยเรื่อง tips นะคะว่าต้องทำยังไงบ้างที่จะรู้พออยากถามก่อนนิดนึงว่าทำไมพี่ลูกแก้วถึงเลือกที่จะมาทำงานที่นี่ได้ตั้งแต่แรกอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างกับการที่ได้มาทำงานที่นี่คือเริ่มมาจากว่าเราเนี่ยจบมาจากคณะจิตวิทยาซึ่งจิตวิทยาเนี่ยเบสมันก็คือคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจบมาก็ไม่พ้นทำงานเกี่ยวกับคนเนาะซึ่ง human resource หรือว่า HR เนี่ยมันก็ภาษาไทยเนี่ยมันก็คือทรัพยากรบุคคลมันก็คือทำงานเกี่ยวกับคนนี่แหละแล้วจริงๆเรา HR เนี่ยมันมีหลายสายมากๆเลยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตอนที่ได้ opportunity ที่นี่เนี่ยrecruitment เนี่ยไม่ใช่สายที่เราแบบว่าอยากจะทำแบบเป๊ะๆขนาดนั้นแต่พอได้มาทำแล้วเนี่ยก็มันก็เปิดโลกพอสมควรก็คือจริงๆมันเป็นงานที่ challenging มากๆแต่ว่าในความน่าตื่นเต้นตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังทำให้เรารู้สึกแบบ comfortable อยู่ก็คือแบบมันสอนได้เลยเราได้หลายๆอย่างเลยจริงๆน่าอิจฉามากเพราะว่าพลอยเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนงานค่อนข้างบ่อยแบบเพิ่งจบมาแล้วก็เปลี่ยนงานไปแล้ว3 รอบก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจริงๆเราชอบอะไรเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่หลายๆคนเขาก็เป็นกันแล้วก็เผชิญกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องแบบไม่ใช่แค่เลือกงานเลยแต่อาจจะเป็นเรื่องแบบเลือกเมเจอร์เลือกว่าอยากเรียนสายอะไรตั้งแต่มัธยมอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอันนี้พี่ลูกแก้วมีทิปอะไรบ้างอะคะที่จะช่วยทำให้ตอบคำถามตรงนี้ได้ง่ายคือเรารู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเองเราว่าอาจจะเริ่มจากการลองสังเกตตัวเองดูก่อนอย่างเช่นว่าง่ายๆเลยก็คืออย่างเวลาว่างเนี้ยเราชอบทำอะไรเราเอนจอยกับการทำอะไรหรือว่าอาจจะมองเป็นมุมมองอื่นๆอย่างเช่นแบบว่าคนรอบๆตัวเราชอบมาปรึกษาเราเรื่องอะไรเพื่อนเราชอบมาคุยกับเราเรื่องอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นมุมที่คอนทราสต์ไปเลยว่าเราไม่ชอบทำอะไรอย่างนั้นก็จะช่วยตัดช้อยส์เราได้ว่าแบบงานไหนไม่น่าจะเหมาะกับเราอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราดูด้วยได้ไหมคะว่าแบบตอนที่เราเรียนอยู่เราชอบวิชาอะไรมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเก่งวิชาไหนมากเป็นกว่าวิชาอื่นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยใช่ดีเลยหรือว่าจะเป็นลองสำรวจจาก soft skills ของเราก็ได้อย่างเช่นว่าตอนเรียนเนี่ยเราชอบทำ presentation นะเราชอบทำงานร่วมกันเป็นทีมอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะไปสายแบบว่าชอบนั่งคิดวิเคราะห์เงียบๆคนเดียวอย่างเงี้ยคือมันก็บอกอะไรเราได้หลายๆอย่างเหมือนกันจากตรงนั้นแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพลอยสามารถตอบคำถามที่พี่ลูกแก้วบอกมาได้ก่อนแล้วเนี่ยแปลว่าพลอยจะได้งานที่มันเหมาะกับพลอยเลยใช่ไหมคะเราว่าเอามันเป็นแนวทางดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีปัจจัยในชีวิตแบบที่แตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองเวทดูบางคนอาจจะคอนเซิร์นเรื่อง financial status อะไรเงี้ยบางคนอาจจะคอนเซิร์นเรื่อง environment หรือว่า culture ของที่ทำงานบางคน serious เรื่องแบบเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ work life balance ต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองเวทดูว่าแบบด้วยปัจจัยนั้นๆแล้วเนี่ยงานที่เราคิดว่ามันเหมาะเนี่ยมันยังเหมาะอยู่หรือเปล่ามันยังใช่ที่สุดอยู่หรือเปล่าแต่อย่างพลอยเนี่ยพลอยรู้สึกว่าไอ้คำถามก่อนหน้านี้ที่พี่ลูกแก้วบอกให้ลองถามตัวเองอะพลอยยังรู้สึกว่าพลอยตอบไม่ค่อยได้แบบชอบทำอะไรก็ชอบนอนชอบดูซีรีส์ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สามารถเอาไปทำเป็นงานได้อย่างเงี้ยสามารถมีวิธีอื่นไหมคะที่สามารถแบบเรียนรู้จักตัวเองได้ดีขึ้นถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยก็คือลองทำความรู้จักกับตัวเองดูก่อนตรงนี้อาจจะใช้ tools เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเอาเข้ามาช่วยได้อย่างเช่นมันจะมีแบบว่า personality test เนาะซึ่งพวก test พวกนี้เนี่ยยกตัวอย่างมันก็จะมีแบบ Holland Theory Test หรือว่า Myers-Briggs Test อะไรเงี้ยใช่พอจะเคยได้ยินอยู่บ้างไหมใช่มันก็เป็น tools ที่แบบฮิตอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าลองใช้ personality test ตรงนี้ดูว่าแบบคือมันจะเป็น test แบบมันจะเป็นคำถามที่ reflect ตัวเราเนาะว่าแบบถ้ามีสถานการณ์ A เกิดขึ้นเนี่ยเรามักจะตอบสนองกับมันยังไงถ้าเป็นแบบนี้เราชอบไหมอะไรเงี้ยค่ะคือการทำก็คือการเลือกคำตอบที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะประมวลผลออกมาเป็นคำอธิบายคร่าวๆประมาณว่าเราเป็นคนแบบไหนหรือว่าเรามี personality แบบไหนอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากตรงนี้มันจะมี career suggestions ให้ด้วยว่าแบบจะอ้างอิงจาก results ที่เราได้มาเนาะว่าแบบสมมติว่าเรารู้แล้วเราเป็นคนประมาณนี้ซึ่ง career ประมาณไหนที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยมีคำตอบมาให้คร่าวๆเลยใช่ใช่แล้วถ้าอย่างพลอยรู้สึกว่าตอนเนี้ยพลอยทำงานแล้วเนาะไม่ได้แบบว่างงานหรือว่ากำลังหาอะไรอยู่แล้วยังรู้สึกว่ายังอยากลอง explore แต่ว่าแบบมันไม่สามารถออกไปลองทำงานที่อื่นได้มันมีวิธีไหนไหมคะที่พลอยจะสามารถแบบไปเรียนรู้งานตรงอื่นโดยที่ยังทำงานที่นี่ได้อยู่แล้วรู้ว่าเหมาะไม่เหมาะ
อาจจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งแบบตรงนี้มันก็เราก็ Google อะไรอย่างเงี้ยใช้แบบซอสตรงนี้ได้เลยก็คืออาจจะลองไปอ่านพวกแบบ job description ของ position ต่างๆคือต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้ position ต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากในท้องตลาดเลยตอนนี้นะบางทีเนี่ยเราฟังจากชื่อเนี่ยเราก็ไปด่วนตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยงานนี้คงไม่ใช่หรอกไม่ได้เหมาะสำหรับเราหรอกแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองไปอ่านพวก job description ต่างๆเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะลองเริ่มจากตรงนั้นหรือว่าลองไปถามคนรอบตัวเราก็ได้ว่าแบบเขาทำงานตรงนั้นเราก็จะได้ direct experience มาเลยว่าแบบเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่จริงๆอะไรเงี้ยงานมันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้หรือว่าจริงๆมีอีกทางนึงที่แนะนำก็คือ LinkedIn เนี่ยมันเป็น social platform แล้วเนาะสำหรับสำหรับการหางานการทำงานอะไรอย่างนี้ซึ่งมันจะมีแบบว่าคนเนี่ยจะไปแชร์ experience ของตัวเองเนี่ยผ่านใน account ของตัวเองแล้วก็ไปดูจากตรงนั้นได้ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเขาผ่านงานอะไรมาบ้างเขาทำงานอะไรมาบ้างแล้วก็ job description ของเขาคร่าวๆเนี่ยมันเป็นประมาณไหนแล้วก็เรียนรู้จากตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันเหมือนกันที่แบบเห็นคนนึงแล้วแบบอยากไปอยู่ในจุดนั้นบ้างจังก็ไปดูว่าแบบเขาเริ่มมาจากอะไรแล้วเราก็ลองแบบไปตามแบบ career path ของเขาดูอีกทีใช่แล้วอย่างนี้แบบพลอยสามารถถ้าสมมติพลอยรู้ว่าพลอยมีงานอดิเรกอะไรที่ชอบมากๆเนี่ยพลอยสามารถเอางานอดิเรกของพลอยตรงนั้นอะเข้ามาทำแบบจนมีรายได้แล้วก็ทำเป็น full time อย่างเงี้ยได้ไหมคะจริงๆเราได้นะแล้วเราก็ว่ามันก็ดีด้วยเพราะว่างานอดิเรกเนี่ยเรามักจะ enjoy กับมันถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาทำเป็นงานประจำเนี่ยเราก็น่าจะชอบมันพอสมควรแล้วเราก็น่าจะทำมันได้ดีด้วยแต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังมากๆเลยก็คือเราอาจจะเสียงานอดิเรกนั้นไปเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่างานอดิเรกกับงานประจำเนี่ยมันต่างกันมากพอสมควรงานอดิเรกเนี่ยเราเพลิดเพลินไปกับมันเราใช้เวลาไปกับมันแบบเป็นแค่ช่วงหนึ่งของวันเฉยๆแต่ว่าถ้ามันเป็นงานประจำแล้วเนี่ยเราทำมันทุกๆวันเราทำมันหลายๆวันละหลายๆชั่วโมงแล้วก็บวกกับว่า pressure ต่างๆเนี่ยที่เข้ามาในงานประจำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลมากพอสมควรเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เราเสียงานอดิเรกตรงนั้นไปเลยก็ได้อย่างเช่นแบบถ้าเราชอบอ่านหนังสือเป็นงานอดิเรกของเราแต่พอเรา convert มันมาเป็นงานประจำเนี่ยต้องมานั่งอ่านรีเสิร์ชแบบว่าวันละหลายๆชั่วโมงทุกวันอย่างเงี้ยแล้วกดดันจากแบบบอสต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเราอาจจะไม่เอนจอยกับมันและเราอาจจะเสียงานอดิเรกนั้นไปเลยก็ได้ใช่มันก็ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ค่ะก็อาจจะอยากบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีตายตัวหรือว่าแบบไม่สามารถอพพลายได้กับทุกคนก็อาจจะต้องลองเบรกลองคิดดูดีๆก่อนนะคะในการที่จะเลือกงานหรือว่าจะทำอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงต้องลองไปก่อนเนาะแบบที่ใช่คือเราว่าการหางานที่ใช่มันก็คือพาร์ทหนึ่งของการทำงานนี่แหละเหมือนเราก็ลองผิดลองถูกไปในการทำงานของเราเนาะแบบคือบางอย่างคือเราต้องลองก่อนไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วมันก็ในการทำงานทุกๆงานเนี่ยมันก็สอนอะไรเราได้หลายๆอย่างเหมือนกันอย่างน้อยที่สุดคือมันก็สอนเราได้ว่างานนี้ใช่ไหมทำไปแล้วเราแบบมีความสุขไหมเราเอนจอยกับมันไหมอย่างน้อยมันก็สอนเราตรงนี้ได้ว่างานนี้มันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้เลยนะคะค่ะก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราพูดคุยกันเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้นะคะหรือว่าถ้าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมยังไงติดต่อเรามาได้เลยเพราะว่า Smart Search Recruitment เนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านแบบว่าการหางานการทำงานอยู่แล้วก็ยังไงติดต่อเรามาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยหรือว่าจะมาฝาก CV ไว้กับพวกเราก็ได้ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามี Job Opportunity อะไรเข้ามาเราก็จะติดต่อคุณไปนะคะตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันแล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเรา Smart Search Recruitment ด้วยนะคะทางด้านล่างนี้พวกเราจะโพสต์คอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับ Human Resource แล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะในโซเชียลมีเดียต่างๆของพวกเราอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็subscribe YouTube Channel แล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel ของเรานะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอดีๆแล้วก็น่าสนใจมานำเสนอให้อีกค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ